และเมื่อมองสิ่งรอบข้างเมื่อใกล้ที่จะถึงฝั่งสิ่งที่เข้ามาในจิตใจผมในความคิดของผมนั่นคือในหลวงรัชกาลที่ 9ครับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าผมมันคือมรดกที่ท่านทิ้งไว้ให้กับประชาชนชาวไทยไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรผมถึงมีความรู้สึกเช่นนี้ Daddy do ป๊าป๊าทำช่วงนี้เป็นการปลดล็อกดาวน์การท่องเที่ยวเริ่มกลับฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่งผมและครอบครัวออกเดินทางไปหาที่เที่ยวใกล้ๆกรุงซึ่งที่นี่ก็เป็นคำตอบจังหวัดนครนายกการเดินทางแบบไม่มีเป้าหมายไม่มีแผนใดๆทั้งสิ้นซึ่งวันที่มาถึงเขาก็ไม่ได้เปิดน้ำ พัดกองแล้วครับ ชื่นชมกันก่อนจะขึ้นไปบนสันเขื่อนก็มีการตรวจเข้มจากสถานการณ์ของโควิดทำให้มั่นใจได้ระดับหนึ่งครับได้มองเห็นสีเขียวจากธรรมชาติเป้าหมายที่อยากไปนั่นคือเขาช่องลมครับซึ่งในวันที่ผมมาเป็นวันธรรมดาทำให้ต้องรอคนให้เรือเต็มก่อนเพื่อที่จะแชร์ค่าใช้จ่ายวันนี้เป็นวันธรรมดาทำให้ดูเงียบเหงาผู้คนบางตามากแต่ก็เป็นการท่องเที่ยวที่สบายที่สุดนะครับผมเดินดูรอบๆหามุมถ่ายรูปมองดูสิ่งที่เพลินตาหลังจากที่อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเป็นเวลานานที่นี่เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มรดกโลกทางธรรมชาติผมเดินไปเดินมาหามุมถ่ายรูปแล้วก็มาสะดุดตากับเจ้าสิ่งนี้ครับกล้องวงจรปิดที่ดูเหมือนจะยุ่งเหยิงแต่บางทีก็อาจจะเป็นความบังเอิญของศิลปะที่ไม่ได้ตั้งใจสร้างขึ้นมาคลิปนี้มาพร้อมกันทั้งครอบครัวเมื่อคนครบเจ้าหน้าที่ก็มาเรียกให้ลงเรือกันนี่คือเขื่อนกำลังจะไปลงเรือเรือที่นี่มีจอดรออยู่หลายลำซึ่งก็จะรันตามคิวของแต่ละคนวันนี้น้ำในเขื่อนดูจะเยอะมากนะครับซึ่งเราอาจจะได้เห็นมุมมองของเขาช่องลมในอีกมุมหนึ่งมองไปหน้าหลังซ้ายขวาก็มีแต่ห้องน้ำมองดูสบายตาดีครับเสียงเครื่องยนต์ออกจะดังสักเล็กน้อยแต่ก็ไม่เป็นไรผมได้แต่เพลิดเพลินมองสิ่งรอบๆข้างนานมากแล้วที่ไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เสียงเรือเสียงน้ำที่กระทบกับท้องเรือสายลมที่ปะทะที่หน้าเห็นภูเขาราวกับภาพเขียนขนาดใหญ่มหึมาอยู่ตรงหน้าเขาช่องลมเป็นที่เที่ยวพักผ่อนที่อยู่ใกล้กรุงเทพซึ่งอยู่ด้านหลังของเขื่อนขุนด่านปราการชนคนที่มาเที่ยวที่นี่ก็มักจะประทับใจกับภาพความเขียวขจีทั้งหมดนี้เป็นป่าผืนเดียวกับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ทั้งยังเป็นจุดที่แหล่งน้ำธรรมชาติมาไหลบรรจบเมื่อมีการสร้างเขื่อนจึงกลายเป็นเขื่อนสำหรับการเกษตรให้กับพื้นที่ใกล้เคียงเสน่ห์ของเขาช่องลมผมว่านะครับใครมาเที่ยวเขาช่องลมก็ต้องถูกใจกับทิวทัศน์ธรรมชาติรอบตัวเพราะไม่ใช่บ่อยเลยที่เราจะพาตัวเองมาอยู่ท่ามกลางภูเขาลำธารน้ำตกและสายลมอย่างใกล้ชิดแต่ว่าพวกผมมาในช่วงเดือนปลายตุลาพฤศจิกาซึ่งน้ำในเขื่อนยังเยอะอยู่ก็เลยทำให้ต้องเห็นมุมมองที่แปลกอีกแบบหนึ่งมองไปข้างหน้าราวกับป่าดงดิบหรือป่าอเมซอนยังไงอย่างนั้นจุดมุ่งหมายแรกก็คือน้ำตกผางามงอน
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ไม่รอช้าครอบครัวผมก็ลงเดินทางกันเพื่อที่จะไปสัมผัสความเย็นฉ่ำความชุ่มฉ่ำของธรรมชาติและสายน้ำตกแห่งนี้บางคนก็หามุมสวยๆเพื่อชักภาพถ่ายรูปเด็กน้อยล่าเริงสึกสนุกกับการมาเที่ยวน้ำตกครั้งแรกในชีวิตได้ฟังเสียงน้ำไหลเสียงน้ำตกกระทบโขดหินเหมือนได้ชาร์จแบตเพิ่มพลังชีวิตยังไงอย่างนั้นร่างกายที่อ้วนท้วนก็ไม่เป็นอุปสรรคในการเดินทางของผมพยายามจะเดินตามลูกเพื่อจะขึ้นไปที่จุดสูงสุดของน้ำตกแห่งนี้แต่เนื่องด้วยน้ำตกที่มีความชันบวกกับใส่แมสทำให้การเดินทางขึ้นเหนื่อยเพิ่มเป็น2 เท่าหรือ3 เท่าตัวทีเดียวและสุดท้ายก็เหนื่อย แล้วก็เล่นแบบแคบเลยครับชันอยู่แต่สวยคุ้ม และสุดท้ายก็มาถึงชั้นบนสุดของน้ำตกผางามงอนคุ้มค่าครับสวยงามเลยทีเดียวราวกับเป็นศิลปะที่ถูกสร้างสรรค์โดยธรรมชาติละอองของสายน้ำสร้างความสดชื่นให้กับหัวใจศิลปะจากธรรมชาติไม่มีจุดตายตัวบางสิ่งก็ถูกสร้างขึ้นด้วยความบังเอิญซึ่งทุกอย่างก็เป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมาผิดกับศิลปะที่ถูกสร้างโดยมือมนุษย์และเมื่อถึงเวลาก็ต้องเดินลงครับซึ่งขาลงกลับรู้สึกเหนื่อยมากขึ้นกว่าเดิมอาจเป็นเพราะตอนขึ้นรู้สึกตื่นเต้นทำให้มีแรงฮึดซึ่งขาลงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะถ้าหากมีการลื่นล้มก็มีสิทธิ์ที่เจ็บตัวได้วันนี้แดดจ้ามากทำให้ผมเหนื่อยจึงต้องยอมเปิดแมสออกเพื่อที่จะขอหายใจสูดอากาศบริสุทธิ์สักนิดรองเท้าแตะของใครก็ไม่สามารถบอกได้ถูกทิ้งไว้หนึ่งข้างไว้เป็นอนุสรณ์หรือเป็นขยะให้คนมาที่หลังได้พบเจอผีเสื้อก็มีให้เห็นอยู่ตลอดทางในการเดินทางมาน้ำตกผีเสื้อจะเป็นตัวบ่งบอกของความเป็นธรรมชาติของน้ำตกแห่งนี้ครับเมื่อถึงเวลาคนขับเรือก็จะนำเรือเข้ามาจอดเทียบจุดมุ่งหมายต่อไปก็ไม่อาจบอกได้เพราะด้วยจากเสียงเรือที่ดังทำให้ไม่รู้ว่าคนขับเรือได้บอกอะไรและผมก็ต้องตกใจครับเมื่อสิ่งที่เห็นข้างหน้าเป็นเหมือนกองต้นไม้เศษต้นไม้เศษใบไม้ที่ไหลลงมารวมกันข้างหน้ามองครั้งแรกราวกับที่นี่เป็นป่าอเมซอนยังไงอย่างนั้นซึ่งผมพอได้ยินข่าวว่าป่าอเมซอนลึกๆไปแล้วมีการตัดไม้ทำลายป่าและปล่อยท่อนสูงลงมาลอยเต็มไปหมดแต่พอคนขับเรือดับเครื่องและอธิบายให้ฟังว่าจุดหมายที่มาตรงจุดนี้นี่คือต้นน้ำของเขื่อนแห่งนี้และเป็นครั้งแรกครับที่ผมได้เห็นต้นกำเนิดของสายน้ำต้นกำเนิดสายน้ำแห่งชีวิตต้นกำเนิดสายน้ำแห่งเกษตรกรรมในราบลุ่มนครนายกแต่เรือไม่สามารถที่จะเข้าไปได้มากกว่านี้ผ
ราะเนื่องจากข้างหน้ามีโขดหินเลยทำได้แค่แต่มองดูไกลๆและพยายามหามุมถ่ายรูปรอเวลาข้อดีของการเดินทางมาในช่วงปลายเดือนตุลาพฤศจิกาน้ำในเขื่อนจะมีเยอะทำให้ไม่ต้องเดินไกลครับเหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากเดินแต่การมาในช่วงนี้คุณอาจจะได้มุมมองความแปลกแหวกแนวหรือมุมมองของภาพที่ไม่เหมือนกับที่คนอื่นชอบมากันป่าที่ดูเขียวขจีราวกับว่าเป็นผืนป่าผืนใหญ่ผืนป่าอเมซอนผืนป่าดงดิบยังไงอย่างนั้นทิวเขาที่สลับซับซ้อนมองไปก็เพลินที่สุดเลยครับนั่งเรือไปได้สักพักหนึ่งก็ถึงจุดหมายข้างหน้านั่นคือน้ำตกคลองคามครับซึ่งถ้ามาในช่วงน้ำแล้งก็น่าจะเดินไกลอยู่พอสมควรแต่ตอนนี้เรือเข้ามาเทียบท่าถึงน้ำตกเลยครับน้ำตกเล็กๆซึ่งถ้าหากมาในช่วงน้ำแล้งก็จะเดินไกลอยู่แต่ก็จะมีมุมมองที่ใครหลายคนจะได้ชักภาพสวยๆกลับบ้านติดตัวไปผิดกับในช่วงฤดูฝนช่วงน้ำเยอะทำได้แค่นั่งอยู่ในเรือครับแล้วก็ต้องคอยหาทางปั้นมุมต่างๆนานาแล้วแต่ใครที่จะสร้างสรรค์น้ำใสมากเลยครับมองไปเห็นโขดหินเห็นก้อนหินอยู่ใต้น้ำแล้วก็ออกเดินทางไปยังจุดหมายต่อไปครับเวลาที่เรือแล่นสวนกันก็จะมีคลื่นมากระทบเรือทำให้รู้สึกสนุกไปอีกแบบตื่นเต้นเล็กน้อยครับแต่ข้างหน้าก็มาถึงเขาบอกว่าที่นี่เป็นไฮไลท์ครับน้ำตกช่องลมถ้าสังเกตจากป้ายก็จะเห็นว่าน้ำขึ้นสูงมากครับเรือเข้าไปได้มากสุดก็แค่นี้ครับห่างจากน้ำตกประมาณ3 เมตรจะเป็นได้เสียงน้ำไหลแรงมากราวกับใครกำลังเปิดน้ำไหลขณะมหึมาเหมือนเดิมครับก็ต้องหาทางปั้นมุมถ่ายรูปเอาตามมีตามเกิดแล้วแต่ใครจะสร้างสรรค์จิงโจ้น้ำก็ยังกระเพื่อมไม่เห็นได้ฟีลอารมณ์แบบหัวเรือดูเหมือนว่าจะเป็นจุดหมายเป้าหมายของใครหลายคนที่จะได้ถ่ายรูปคู่กับน้ำตกซึ่งผมได้มุมดีครับนั่งหัวเรือเลยน้ำที่ไหลมากระทบกับน้ำจะดูเป็นเหมือนวังน้ำวนข้างหน้ายังไงไม่รู้สักพักหนึ่งก็มีเพื่อนร่วมโลกเข้ามาบนลำเรือซึ่งคนอื่นที่กลัวก็ย้ายไปอยู่หลังเรือกันผิดกับผมพยายามจะเล่นกับมันไม่รู้ว่าเจ้าแมงมุมชนิดนี้มันคือแมงมุมอะไรผมรอเวลารอจนไม่รู้จะทำอะไรแล้วนั่งคิดเหม่อไปเรื่อยๆก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งครับแล้วไม่ถึงเวลาเรือก็ออกแล้วก็มีเรือของผู้ร่วมเดินทางมาเที่ยวครั้งนี้
เข้ามาเทียบข้างการท่องเที่ยวในวันธรรมดาที่ดูเหมือนจะไร้ผู้คนก็ได้ความฟินไปอีกแบบหนึ่งไม่ต้องแย่งกันอยากทำอะไรก็ทำอยากจะถ่ายรูปตรงไหนก็ทำได้สะดวกขากลับได้มองเห็นป้ายบอกชื่อน้ำตกแบบใกล้ชิดซึ่งน้ำที่ท่วมสูงป้ายแทบจะมองไม่เห็นเลยเขื่อนขุนด่านประการชนอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นโครงการพัฒนาลุ่มน้ำนครนายกตอนบนพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีพระราชดำริให้กรมชลประทานสร้างขึ้นเพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งที่ซ้ำซากแก้ไขปัญหาน้ำท่วมและดินเปรี้ยวในเขตจังหวัดนครนายกอีกทั้งเป็นแหล่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและอุตสาหกรรมแม้ว่าจะได้รับการต่อต้านคัดค้านจากนักวิชาการและนักต่อต้านแต่พระองค์ก็ทรงหาวิธีแก้ปัญหาจนในที่สุดโครงการก็ได้รับการยอมรับจากประชาชนและสามารถเดินหน้าไปได้จนสำเร็จแต่เมื่อมองสิ่งรอบข้างเมื่อใกล้ที่จะถึงฝั่งสิ่งที่เข้ามาในจิตใจผมในความคิดของผมนั่นคือในหลวงรัชกาลที่ 9ครับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าผมมันคือมรดกที่ท่านทิ้งไว้ให้กับประชาชนชาวไทยไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรผมถึงมีความรู้สึกเช่นนี้อาจเป็นเพราะผมเกิดในรัชกาลที่ 9ผมได้เห็นผลงานที่ท่านสร้างไว้มากมายและได้สัมผัสได้เรียนรู้ด้วยตนเองซึ่งความรู้สึกนี้มันยากที่จะบอกยากที่จะอธิบายครับแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมคิดถึงท่านครับ